ครับผมตัวละ2,000นะครับ去找个位置吧，看看你能进ไหมจ๊ะนี่ต้องกินไหมเราชิมดูก่อนได้เลย สวัสดีครับเดมี่ชาแนลครับผมคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดลานโพนะครับอยู่ที่นาเกลือนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับพาเพื่อนมาชมนะตรงนี้เป็นตลาดอาหารทะเลสดเลยนะครับผมเป็นเลยนะปูม้านะครับนี่เป็นกุ้งแม่น้ำนะจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดขายด้วยเป็นหอยนางรมนะครับผมเราชิมดูก่อนได้เลย หอยนางรมนะ มาดาม นี่เป็นปลาหมึกนะครับแล้วก็มีหอยครางนะครับหอยครางตัวใหญ่เลยนะครับคล้ายหอยแครงนะครับแต่ตัวใหญ่มากนี่เป็นปูม้าไข่กุ้งลายเสือแล้วก็ปูม้าหอยหวานนะหอยหวานอันนี้หอยจอบนะครับแล้วนี่เป็นปลาหอยไหมจ๊ะพี่น้ำจิ้มชิมได้เลยหอยนางรมไหมเลือกได้เลยจ้าพี่น้ำจิ้มอันนี้เป็นปูไข่ดองนะครับผมหอยเชลล์หอยนางรมหอยหวานนะครับเดินกันต่อนี่เป็นปูม้าดองน้ำปลานะครับผมเป็นปูไข่ดองวันนี้ตลาดคึกคักมากเลยนะขณะผมมาวันธรรมดานะครับปูทะเลไข่มันกิโลตัวใหญ่นี่ปูเนื้อนะปูม้านะครับใหญ่มากปูม้าเนื้อไข่หอยหวานปลาหมึกสายนะครับนี่เป็นหมึกสายโอ้นี่หมึกอะไรหมึกกล้วยครับมีไข่ด้วยดูครับนี่ไข่แท้เลยนะครับกุ้งปลาหมึกปลากระพงหอยแครงครับโอ้นี่เป็นกุ้งมังกรนะครับตัวใหญ่มากตัวละ2,000นะครับกุ้งมัด喜欢那把火呀，我在讲的400多块钱啊400多块钱สวยมากเป็นเลยนะครับกุ้งมังกร这一只还是一斤啊？按500块钱，还可以，还可以。你知道国内怎么讲吗？国内的话，来来按我这里的话，大概来来，
เดี๋ยวเราเดินกันต่อนะครับ จะได้เอาน้ำแข็งเกลี่ยน้ำแข็งอ่ะที่อยู่ที่รถอ่ะโอ้นี่ปูม้าไข่นะครับเนี่ย 买吗？不买吗？ ไข่เน้นๆเลยนะครับเดี๋ยวนี่ก็จะเป็นกุ้งนะครับผมมาดูปูม้าด้านนี้ต่อ ก็ราคาก็จะตามไซส์ครับตามขนาดนะครับตัวเล็กก็จะถูกหน่อยตัวใหญ่ก็จะแพงขึ้นหน่อยกุ้งมังกรอีกแล้วนะครับนี่จะขายเป็นตัวนะครับผม1,800ก็เลยมาตัวใหญ่มากเลยนะไซส์ใหญ่เทียบกับมือนะปูดำนะพวกอาหารทะเลของแห้งก็มีนะผมพวกปลาหมึกแห้งนะปลาแห้งนะปูดำตัวใหญ่กุ้งอ่ะเดี๋ยวมาเอานะฮะหอยหวานแล้วเป็นหอยเชลล์แม่หอยเชลล์เปล่าตอนนี้เป็นปลาหมึกนะครับหมึกกระดองนะครับหมึกมีหลายอย่างนะหมึกสายหมึกกล้วยนะครับกระดองนะครับหมึกหอมแมงดานะครับนี่เป็นแมงดาทะเล整个混合海这种虾有高的，这种高的很看得很清楚。200吗？200，200要吗？ กุ้งมังกรตัวใหญ่มากเลยไซส์ใหญ่ปลาหมึกนะครับวันนี้กั้งนะครับเพิ่งจะเจอกั้งนะวันนี้นะครับตัวละ350 บาทนะครับอ๋อนี่กั้งเป็นๆเลยนะครับนี่โลละ1,000นะครับ
เป็นเลยนะโอ้โหนี่ไซส์ใหญ่นะครับโลละ1,800小排，我哋成日都周圍睇嘅。唉，ตรงนี้มีเพลงนะครับขออนุญาตเดินโอ้ปูดำไซส์ใหญ่มากเลยนะครับโอ้โหใหญ่จริงๆนะดูดิมือผมเล็กไปเลยนะกุ้งมังกรมาดูก่อนจ้า ไอ้ตัวนี้มันเดินลงไปอ่ะ ดูก่อนครับพี่ดูได้พี่ดูได้ถามได้เป็นดูก่อนนี่ เห็นตัวใหญ่เลยใหญ่มากอันนี้ราคาเป็นตัวเหรอครับพี่ เป็นตัวครับพี่ไม่ถึงหรอกพี่ผมถ่ายคนไทยไม่ถึง อ๋อ อันนี้1,300 ครับผมโหตัวใหญ่มาก อันนี้1,700ครับผมใหญ่มาก 你要买龙虾过来大哥ขอบคุณมากครับพี่ 这个大龙虾要买 นักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะนะครับผมแล้วพ่อค้าแม่ค้าก็พูดภาษาจีนเก่งกันเลยนะอันนี้จะเป็นร้านของแห้งนะครับผมพวกปลาหมึกแห้งกุ้งแห้งเฮ้ยนี่ปลาฉลามนะครับเนี่ยปลาฉลามนะปลากระเบนก็มีนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมตลาดลานโพนะครับนาเกลือนะครับชลบุรีก็เรามีชาแนลนะครับก็พาเพื่อนเข้ามาเดินชมบรรยากาศกันนะครับเพื่อนๆที่ไม่เคยมานะอยากรู้ว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับก็แล้วเขาจะมีบริการนะครับรับจ้างนึ่งรับจ้างย่างนะครับผมสะดวกนะครับแล้วเราก็ไปหาที่นั่งทานกันริมทะเลในบรรยากาศนะโอเคแล้วก็ฝากเพื่อนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ดัมมี่ชาแนลเลยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ